บันเทิงละเรือรบขั้นมหาเทพสหรัฐโดนบั้งไฟหาใหญ่เยเมนสถานการณ์ที่คนทั้งโลกมุ่งความสนใจในยามนี้คือพัฒนาการของสามเหลี่ยมสงครามระดับโลกจุดแรกคือสงครามในยุโรปที่ดำเนินมานานกว่า2 ปีจุดที่2คือสงครามในเอเชียตะวันออกวันที่ผ่านมาเกิดการปะทะกันขนาดเล็กระหว่างเรือหน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์ที่มีฐานทัพสหรัฐกับเรือหน่วยยามฝั่งของจีนในทะเลจีนใต้ทั้งสองฝ่ายพยายามเล่นกีฬามวยปล้ำดันไปมาอยู่ระยะหนึ่งจนโครงสร้างเรือต่างก็เสียหายเล็กน้อยจบลงด้วยเรือหน่วยยามฝั่งจีนเล่นสงกรานต์ฉีดน้ำแรงดันไล่เรือของฟิลิปปินส์ให้ล่าถอยไปไม่มีการใช้อาวุธต่อกันจุดที่3คือสงครามตะวันออกกลางวันที่ผ่านมาพลตรียาซาเรียโฆษกกองทัพฮูตีเยเมนแถลงข้อมูลเพิ่มเติมว่าได้โจมตีบั้งไฟขีปนาวุธโดรนพลีชีพทางอากาศและขีปนาวุธทางทะเลใส่เรือ2 ลำเป็นเรือประจันบานและเรือพิฆาตของอเมริกาในทะเลแดงทำให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงต่อเรือสหรัฐบางลำต่อมากองบัญชาการกลางสหรัฐหรือเซนคอมยอมรับว่าเยเมนฟิตมากทั้งกลางวันและกลางคืนช่วงเช้าได้โจมตีขีปนาวุธต่อต้านเรือและโดรนโจมตี3 ลำใส่เรือรบชื่อ USS Carney DDG-64 ในทะเลแดงแต่อ้างว่าไม่บาดเจ็บมากประมาณว่าใช้แผ่นสังกะสีประผุหยอดกาวตราช้างโป้สีก็หายต่อมากลางคืนเยเมนรุมยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือ3 ลูกและโดรนผิวน้ำอีก3 ลูกโจมตีเรือรบแต่สหรัฐอ้างว่าสกัดได้แต่ไม่ได้บอกว่าใช้ส่วนไหนของลำตัวเรือรบสกัดอาวุธของเยเมนนับเป็นเรือรบหรือเรือสินค้าสะสมรวม57 ลำของแก๊ง3 อเมริกาอังกฤษและอิสราเอลที่โดนเยเมนอัดตามสไตล์สหรัฐถ้าโดนอีกฝ่ายอัดจนน่วมจะเสียงแหบพร่าเงียบฉี่ไม่พูดเจ็บแค่ไหนก็ทนเอาแต่ถ้าโจมตีใส่ขีปนาวุธปลอมทำจากกระดาษราคา$10จะคุยโวหนักมากหลายวันว่าสำเร็จแล้วอเมริกาอ้างว่าที่ต้องส่งกองเรือมาเบ่งต่างถิ่นปากซอยทะเลแดงเพื่อปกป้องเสรีภาพในการเดินเรือและคุ้มครองความปลอดภัยกองทัพเรือสหรัฐและเรือพาณิชย์ของตนแต่ที่ผ่านมาเรือของประเทศอื่นราว 6,000 ลำก็ผ่านเยเมนได้ตามปกติอย่างเสรีไม่มีใครเดือดร้อนในทางกลับกันชาติใดร่วมโจมตีเยเมนเรือรบและเรือสินค้าชาตินั้นก็ยิ่งไม่ปลอดภัยหนักกว่าเดิมพลตรีนัสเซอร์อันอัดฟีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสาธารณรัฐเยเมนระบุว่าที่ผ่านมาแค่หยอกๆขั้นต่อไปกองทัพเยเมนมีทีเด็ดเก็บไว้อีกมากมายแต่ถ้าแก๊ง3 อเมริกาอังกฤษอิสราเอลอยากลองราคาความเสียหายจะสูงอย่างน่าตกใจวิเคราะห์ว่าแผนการล้มกระดานก่อสงครามลังนี้ของสหรัฐยื้อระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวดูเหมือนจะล่มไม่เป็นท่าทั้ง3 เหลี่ยมสงครามจุดแรกคือสงครามในยุโรประหว่างฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ที่ใช้ยูเครนบังหน้ากับฝ่ายรัสเซียที่ดำเนินมานานกว่า2 ปีจุดนี้ฝ่ายนาโต้เพลี้ยงพล้ำปีกหักอาวุธดีๆไม่ช่วยเปลี่ยนเกมคลังถังแตกเกิดม็อบจราจรภายในเสียดินแดนเพิ่มทุกวันไปแล้ว 30% ให้ทัพอดีตชาวยูเครนแยกเอกราช4 แคว้นเป็นชาวรัสเซียใหม่จุดที่2คือสงครามในเอเชียตะวันออกระหว่างสหรัฐอังกฤษออสเตรเลียที่ใช้ไต้หวันเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์เป็นฉากบังหน้ากับฝ่ายจีนจุดนี้ยังอยู่แค่ระดับความบันเทิงเล่นกีฬามวยปล้ำและเล่นฉีดน้ำสงกรานต์ตบตาสหรัฐเสียมากกว่าจุดที่3ตะวันออกกลางดวลเดือดทะเลแดงถือว่าย่ำแย่มากที่สุดชนิดดูไม่จืดหน้าแตกหมอไม่รับเย็บการเอาไม้ยาวไปแหย่รังแตนเยเมนก่อนแล้วจะให้เขายอมถูกแหย่อยู่ฝ่ายเดียวย่อมเป็นไปไม่ได้ก็ต้องส่งฝูงแตนออกมาไล่โจมตีขับไล่ฆ่าศึกให้บาดเจ็บหัวบวมปูดวิ่งร้องให้จ้าไปการส่งเรือรบไปให้ความคุ้มครองเรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลเรือรบเหล่านั้นก็จะยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่กับการเผชิญหน้ากับบั้งไฟเยเมนและป้องกันตัวเองให้รอดไปวันๆไม่สามารถไปปกป้องเรือสินค้าที่ถูกโจมตีในเวลาพร้อมกันได้การคุ้มครองเรือจึงล้มเหลวแม้จะแก้เกี้ยวด้วยการส่งเรือดำน้ำไปโจมตีทำลายสายเคเบิลใยแก้วนำแสงใต้ทะเล3 เส้นจนระบบสื่อสารและโซเชียลมีเดียทั่วโลกชะงักไปกว่า1 ชั่วโมงก็ไม่ได้มีผลเปลี่ยนเกมได้การอยู่บนเรือรบในทะเลที่โล่งว้างไร้ที่กำบังถูกหลอกหลอนด้วยอาวุธเยเมนพลาดแม้นาทีเรือก็จมกับอีกฝ่ายอยู่บนบกในเมืองอุโมงค์ภูเขา 5,000 แห่งนั่งจิบชาร้องเพลงดูภาพหน้าจอแล้วกดปุ่มมือขวาปล่อยบั้งไฟแสนใส่เรือรบฆ่าศึกหลอกให้ปัดป้องวุ่นวายมือซ้ายปล่อยบั้งไฟหมื่นราคาถูกโจมตีเผาเรือสินค้าราคาแพงแทบทุกวันช่างเป็นสงครามที่บันเทิงเพลิดเพลินเจริญใจตามสไตล์ชาวเยเมนแน่นอน
ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป